นะครับแต่ได้ลิ้มรสด้วยในเรื่องของรสชาตินั่นเองนะฮะก็นะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งรสชาตินะที่น่าสนใจแล้วก็มาฝากให้กับทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะเรามีในเรื่องของโปรโมชั่นด้วยนะครับทางด้านของมาโต้นั่นเองนะฮะก็บอกว่ามีการจัดโปรให้กับนะครับทุกท่านด้วยวันนี้ซื้อน้ำคู่กับไอติมนะฮะราคาเพียง160